อลูกชิ้นหมู อาหารสไตล์โลคอลก็คือประมาณว่าที่จีนอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ใส่เพิ่มเรียกว่าราดเกลือใช่ซึ่งรสชาติมันจะแตกต่างจากหม่าล่าเลยมีค่ะเป็นตัวซิกเนเจอร์ของเราจ้ะก็เรา เผ็ ก็ ด จะ อะไร วันนี้เราสามารถซื้อมาสั่งโมเดล